สำหรับในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ exponential function นะครับก็คือเป็นการเติบโตแบบ exponential นะครับแล้วก็เป็นการเสื่อมถอยแบบ exponential นะครับถามว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้สามารถเจอได้ที่ไหนบ้างนะครับอันแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราลงทุนแล้วเนี่ยแล้วเขาจ่ายเงินแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอัตราการเติบโตแบบนี้นะครับจะเป็นอัตราการเติบโตแบบ exponential นะครับอีกสถานการณ์หนึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ของประชากรนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับหรือว่ารวมถึงแม้กระทั่งพวกแบคทีเรียด้วยนะครับว่าประชากรพวกนี้จะเติบโตในสภาพแวดล้อมจำกัดยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นแบคทีเรียเนี่ยจะเพิ่มตัวยังไงได้บ้างนะครับในบริเวณที่มีทรัพยากรจำกัดหรืออย่างเช่นประเทศหนึ่งจะเติบโตไปยังไงนะครับประชากรจะเพิ่มไปยังไงนะครับหรืออีกแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นเรื่องของกัมมันตภาพรังสีนะครับว่ากัมมันตภาพรังสีเนี่ยจะค่อยๆลดลงแบบ exponential function นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเอ่อการโฆษณาเวลาที่เราโฆษณาเนี่ยยอดขายมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่พอที่เราหยุดโฆษณาเนี่ยนะครับยอดขายเนี่ยมันจะตกลงแบบ exponential function นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความเข้มข้นของยาในกระแสเลือดเรื่องพวกนี้เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะครับก็สามารถเขียนหรือคาดการได้ด้วย exponential function นะครับทีนี้เราก็มาดูรูปแบบของโมเดลทั้ง2 อย่างนะครับอันดับแรกก็คือฟังก์ชัน Q เนี่ยเป็นปริมาณอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน Q เนี่ยโตแบบ exponential growth นะครับฟังก์ชัน Q เนี่ยจะถูกเขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันลักษณะนี้ก็คือ Q0 คูณอยู่กับ e ยกกำลัง kt k ตรงนี้เป็นค่าคงที่บวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน Q เนี่ยเสื่อมถอยลงแบบ exponential นะครับฟังก์ชัน Q จะสามารถเขียนได้อยู่ในรูปของ Q0 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ kt ซึ่งถ้ามันโตแบบ exponential function คือมันจะ start ที่ Q0 นะครับแล้วมันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสปีดการพุ่งจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับค่า k นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น exponential decay นะครับก็คือจะ start ที่ Q0 เหมือนกันแล้วก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเช่นเดียวกันครับว่าสปีดมันจะลดลงจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับค่า k นะครับลองดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับได้คาดการณ์เอาไว้ว่ายอดขายสินค้าชนิดหนึ่งจะลดลงหลังจากที่หมดช่วงโฆษณาแบบฟังก์ชันเลขชี้กำลังนะครับก็จะเป็น exponential decay t เนี่ยเป็นจำนวนสัปดาห์หลังจากที่ยุติโฆษณาไปนะครับแล้วก็พบว่าเมื่อตอนที่ยุติโฆษณาเนี่ยจำนวนสินค้าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 21,000 ชิ้นแล้วก็หลังจากนั้น5สัปดาห์ยอดขายจะตกอยู่ที่ 19,000 ชิ้นข้อแรกนะครับเขาบอกว่าให้หาค่า S0 แล้วก็ค่า K พร้อมทั้งหาว่ายอดขายหลังจากสัปดาห์ที่8หลังจากที่ยุติโฆษณาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็คำถามที่2ก็คือยอดขายเปลี่ยนแปลงไปร้อยละเท่าใดนะครับก็เริ่มต้นหาที่ข้อ1ก่อนนะครับหาค่า S0 แล้วก็หาค่า K ตอนนี้ข้อมูลที่เรารู้นะครับก็คือว่าเรารู้ว่าเริ่มต้นเนี่ยมันคือที่ 21,000 นะครับแล้วก็ผ่านไป5สัปดาห์ยอดขายอยู่ที่ 19,000 นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือที่ t เท่ากับ0นะครับ s จะเท่ากับ 21,000 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า 21,000 เนี่ยนะครับแทนค่าลงไปในโมเดลจะเท่ากับ s0 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ k t ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า 21,000 จะเท่ากับ s0 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น s0 ได้เรียบร้อยนะครับต่อมาค่า k นะครับก็ที่ t เท่ากับ5 s จะมีค่าเท่ากับ 19,000 ก็แทนค่าลงไปนะครับเราก็จะได้เป็น 19,000 เท่ากับ s0 ซึ่งก็คือ 21,000 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ k คูณ t ก็คือ5นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ออกมาเป็น19หารด้วย21นะครับก็คือผมตัดไอ้เจ้า0 3ตัวออกไปก็จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ 5k ผมก็ทำการเทคล็อกทั้ง2ข้างนะครับก็จะได้เป็นลบ 5k เนี่ยจะเท่ากับล็อกของ
19ส่วนด้วย21เพราะฉะนั้น k เดียวก็จะเท่ากับลบ1ส่วน5คูณอยู่กับล็อกของ19ส่วนด้วย21นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็มีค่าประมาณเท่ากับ 0.02 ดังนั้นฟังก์ชัน st ของเรานะครับก็จะเท่ากับ 21,000 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.02 t เขาบอกว่าให้เราหายอดขายนะครับหลังจากผ่านไปแล้ว8สัปดาห์ก็คือที่ t เท่ากับ8นะดังนั้นเราก็เลยได้อีกว่า s ที่8เนี่ยจะเท่ากับ 21,000 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.02 คูณอยู่กับ8นะก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ประมาณ 17,895.02 ชิ้นนะครับข้อแรกก็เรียบร้อยนะครับต่อมาข้อที่2นะครับเขาถามหาว่ายอดขายเปลี่ยนแปลงไปร้อยละเท่าใดการหายอดขายเปลี่ยนแปลงไปร้อยละเท่าใดนะครับก็คือเขาต้องการหาs prime ส่วนด้วย s นะครับแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ100แต่ทีนี้เคยคุยกันไว้นะครับว่าไอ้เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากอนุพันธ์ของล็อกของฟังก์ชัน s นะครับคูณด้วย100ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำการหาล็อกของฟังก์ชัน s ก่อนนะครับล็อกของฟังก์ชัน s ก็จะเท่ากับล็อกของ 21,000 คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.02 t ผมก็ใช้คุณสมบัติของล็อกนะครับล็อกของผลคูณกลายเป็นผลบวกของล็อกก็จะเป็นล็อกของ 21,000 บวกกับล็อกของ e ยกกำลังลบ 0.02 t ใช้คุณสมบัติของล็อกต่อนะครับเอาเลขชี้กำลังลงมาด้านหน้าแล้วก็ล็อก e จะมีค่าเท่ากับ1เนาะก็จะได้เป็นล็อกของ 21,000 บวกกับลบ 0.02 t คูณอยู่กับล็อก e ซึ่งมีค่าเท่ากับ1นะครับทีนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วต่อมาผมก็ทำการดิฟครับหาอนุพันธ์ของล็อก s เทียบ t เจ้าก้อนแรกตรงนี้มันเป็นล็อกของ 21,000 คือกดเครื่องคิดเลขออกมาได้นะครับมันก็จะเป็นตัวเลข1ตัวดังนั้นดิฟตัวนี้ยังไงก็0นะครับต่อมาดิฟไอ้เจ้าลบ 0.02 t นะครับก็จะได้เป็นลบ 0.02 เพราะฉะนั้นก็อนุพันธ์ของล็อก s นะครับเท่ากับลบ 0.02 ก็จะได้ว่าร้อยละของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือลดลง 2% นั่นเองนะครับ